หนูกินกาแฟไปเป็น100 แก้วละพาวเดี๋ยวเธอเอากาแฟพวกนั้นมาจากไหนน่ะพาวตาเป๋วเลยดูสกีวางกาแฟลงเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวฉันจะเอานมมาให้หรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่นั่นน่ะพาวอ้าวไม่ได้พูดพาวแล้วนี่วะแต่ว่าหนูอยากจะร้องเพลงเหมือนกับแมทน่ะเขาร้องเร็วมากเลยหนูอยากจะร้องเพลงเร็วๆเหมือนกันมีใส่นวมเหมือนแมทด้วยเอาอะเฮจัสกีแต่ฉันว่าแมทเขาไม่ได้ดื่มกาแฟนะโคตรน่ารักกระดกเอือกพาวเดี๋ยวพาวกินเองเอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอัลมอนด์บอลนะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin กันนะครับสำหรับคลิปนี้มาเป็นคลิปพิเศษอีกครั้งนะฮะนั่นก็คือรวม3ม็อดเจ๋งๆเข้ามาด้วยกันเช่นเคยนะครับ3ม็อดนี้พี่บอกเลยนะฮะห้ามพลาดเลยนะครับเนื่องจากว่าทำดีไม่ว่าจะเป็นตัวเพลงตัวละครนะปนฮาเอามากๆเช่นเคยนะฮะถ้าเกิดชอบแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์ให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กดซับนะฮะฝากกระทืบปุ่มซับแรงๆแล้วก็สกิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ม็อดแรกกันเลยนะฮะนั่นก็คือม็อดที่มีชื่อว่า Sky Blue vs กับเจ้าสกี้ตัวน้อยของเราเนี่ยครับผมไปมาอันนี้เดี๋ยวเราด้านหลังสกีมันร้องเหมียวอยู่ด้วยเฮสตอรี่โหมดเลยนะครับแล้วก็ไปที่อันสุดท้ายนะฮะสปอร์ตแปลกดีมันมีระดับความยากระดับบลูด้วยนะฮะแล้วก็ด่านมีชื่อว่า Ski Drinks too much coffee แปลว่าสกีเนี่ยดื่มกาแฟมากจนเกินไปก็เลยดีดเหรออันนี้ฮาดิเฮมาไปดูกันมีเนื้อเรื่องด้วยสกีฉันซื้อเบอร์เกอร์มาให้พวกเราแหละฉันรู้นะว่าเธอชอบมันมากแค่ไหนอีดสกีมีการกรีดด้วยแพวเอาว่ะยังคงคอนเซ็ปต์พูดแพวเหมือนเดิมนะฮะแพวหนูกินกาแฟไปเป็น100 แก้วละแพวเดี๋ยวเธอเอากาแฟพวกนั้นมาจากไหนน่ะฉันว่าฉันทิ้งมันไปที่แพวใช่แล้วค่ะผมกินอิ่มเป้เลยตาเป๋วเลยดูฮะนี่เธอเพิ่งดีดงั้นเหรอโถ่รู้งี้ฉันไม่น่ารีบเตรียมกาแฟเลยสกีวางกาแฟลงเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวฉันจะเอานมมาให้หรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่นั่นน่ะพาวอ้าวไม่ได้พูดพาวแล้วนี่วะแต่ว่าหนูอยากจะร้องเพลงเหมือนกับแมทน่ะเขาร้องเร็วมากเลยหนูอยากจะร้องเพลงเร็วๆเหมือนกันมีใส่นวมเหมือนแมทด้วยเอาว่ะเฮจัสกีแต่ฉันว่าแมทเขาไม่ได้ดื่มกาแฟนะโคตรน่ารักกระดกเอือกพาวเดี๋ยวพาวกินเองโอ้ไม่นะสกีเดี๋ยวก่อนโอ้ my god what เดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วขนาดนี้โอ้ my god โอ้โหแล้วดูที่สกีมันถือแบบคล้ายๆแมทไงโอ้ my god มาโอ้โหเถื่อนเกินกระดกกาแฟและตาแดงดีดเต็มเหนียวโอ้โหอย่างยากแต่ตัวสกีมันน่ารักมากเลยนะดูดิแต่เมื่อกี้มันกระดกกาแฟไปหมดแก้วแล้วไม่ใช่เหรอดูกาแฟมันผุดออกมาเรื่อยๆสกายบอกเอาสกีไม่อยู่แล้วโอ้ยปวดมือโอ้โหโอ้โหอันนี้เป็นคำเตือนนะฮะห้ามลอกเลียนแบบเมื่อเห็นกาแฟเราควรจะเคว้งมันทิ้งอย่างไกลไม่ควรให้สกีกินกาแฟเด็ดขาดมานี่นะครับที่เขาบอกกินกาแฟมากไปมันจะดีดนะฮะอันนี้คือตัวอย่างของการดีดที่แท้ทรูปวดมือ เฮ้ยไอคอนน่ารักอ่ะดูดิแต่ลูกศรไม่น่ารักเลยมีเสียงเอื้อเอื้อด้วยแล้วดูตาสกีตาก็น่ากลัวโอ้โหใครก็ได้เอาขลุ่ยมาเป่าไล่ปีศาจในตัวสกีทีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเอ้าหลับ what แลบจนหลับ คิดได้ไงวะเนี่ยมดนี้อย่างฮาเลยนะชอบมากเลยตลกดีโอเคเดี๋ยวส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในฟรีเพลย์กันดีกว่าฮะว่ามีอะไรพิเศษไหมแล้วก็ที่แน่นอนนะเดี๋ยวเราต้องมาเล่น Manifest นะฮะไปดูกันเฮ้ยอันนี้เจ๋งอะแล้วดูบอยเฟรนด์เกิร์ลเฟรนด์มันหลบอยู่ตรงนั้นอันนี้คือสกายเวอร์ชั่นเฟส3สู้กับสกีเวอร์ชั่นเฟส3ไงอย่างชอบเลยอันนี้เจ๋งดีกัดไปไอคอนแห่ มีสกายเหงื่อตกด้วยบอยเฟรนด์นี่ถึงกับหลบให้สองคนนี้คลองเวทีกันไปเลยสวยเสียงสกีน่ารักเลยจัดไปเอาว่ะมาเสียดายพลาดไปตัวหนึ่งชอบช่วงนี้นะจัดไปถ้าจบอย่างสวยชอบเพลงนี้นะ Manifest โอเคเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวแถมอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ไปเจอมานะอันนี้เป็นเพลงโบปีโปที่มาล็อกกับบอยเฟรนด์กับสกีนะน่ารักว่ะโคตรน่ารักเลยเย่มีปิ๊บๆด้วยทำไมมีฟูฮาร์ดี้มาอยู่นี่ด้วยเนี่ยลองเข้าไปดูหน่อยดิเดี๋ยวฟูฮาร์ดี้มาเกี่ยวอะไรกับสกีสกีไปทุกที่เลยเฮ้มาจัดมาแต่ว่าไปซาดี้ฟูฮาดี้นี่ก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะโอ๊ยพลาดไปตัวหนึ่งสำหรับตรงนี้เดี๋ยวตัดไปตอนท้ายเลยนะฮะสำหรับใครถ้าอยากฟังเพลงแบบเต็มก็ไปดูที่ท้ายคลิปนะครับผมอันนี้อยากให้ดูอีสเตอร์เอ็กที่เจอตอนท้ายเพลงนี้เฉยๆนะเฮ้ยแอสติลอสฉันก็ยังคงหลงทางอยู่นะที่แห่งนี้มีอีสเตอร์เอ็กอะไรแบบนี้ด้วยเหรอไม่อยากจะรู้โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะมาโอเคเริ่มจากฉากตายอันนี้ก่อนนะฮะดูฉากพลาดเลยนะเฮ้ย เอ่ยน่ารักอันนี้คือฉากตายนะครับผมกด Enter นะเป็นยิ้มแล้วก็ฉากตายต่อไปนะฮะมาดูเพลง Manifest กันดูตอนพลาดด้วยนะครับตอนพลาดเป็นอย่างนี้นะโอ้ตอนตายเหมือนกันแสดงว่าตอนตายน่าจะมีเหมือนเดิมตลอดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูฉากตายอันนี้แล้วกันนะดูตอนพลาดนะโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเอาละฮะสำหรับมอดนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่มอดที่2กันเลยครับผมไปเอาละครับมอดที่2อันนี้เป็นมอดที่เขาทำ cover เพลง Unloaded ของมอด Uberkiss นะฮะโดยที่ปกติเนี่ยจะเป็นตัวละคร Pico นะฮะจะมาทำการแรปสู้ยับๆกับเจ้า Uberkiss นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนให้ Boyfriend เนี่ยมาจัดเต็มกับเจ้า Uberkiss แทนนะครับซึ่งพี่มองว่าเขาทำได้เจ๋งมากๆนะเปลี่ยนได้อย่างลงตัวเลยก็เลยมาจัดให้ชมกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงเป็นมอดที่2ของวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนี้ลุยกันเลยStory Mode นะไหนดูสิว่าเป็นยังไงแล้วก็ไปอันสุดท้ายนะฮะจะมี Unloaded Uberkiss อยู่นะฮะเห็นไหมปกติเนี่ยมันจะเป็น Pico ไงแต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวเราไปเจอในรูปแบบ Boyfriend แทนที่ Pico นะฮะแต่เพลงนี้มันนะเนี่ย Boyfriend มาแล้วเห็นปะพร้อมละ Boyfriend อย่างเท่รอดู Boyfriend ชักปืนออกมานะฮะชักปืนออกมานี่ไงมาแล้วอย่างเท่มีแบบยิงออกไปด้วยนะพี่ว่าเขาทำแอนิเมชันได้สมูทมากนะฮะการขยับตัวละครเลยพวกเนี้ยเอาอะแต่การทำหน้าทำทางของบอยเฟรนด์เวอร์ชันนี้แบบเหมือนปิโก้เลยนะฮะอารมณ์เหมือนปิโก้เปลี่ยนสกินบอยเฟรนด์เลยประมาณนี้มีการเต้นบีบอยนะมาโอเคกลับมายืนแล้วโอเคเป็นอีกหนึ่งม็อดที่เพลงมันนะฮะการยิ้มบอยเฟรนด์มันดูเปลี่ยนไปนะใช่ไหมดูดิรถบัสมาสอยไปแล้วคือบอยเฟรนด์ยิ้มตอนนี้เนี่ยอย่างโหดมีการแบบยิงปืนไม่ออกด้วยนะถ้าบนลำโพงเปลี่ยนเป็น girlfriend กับ daddy นี่แฮเลยนะต่อยฟันหลุดเห็นไหมก็สวยงามนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในฟรีเพลย์นะฮะว่าเขามีอะไรพิเศษไหมแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูฉากตายกันนะฮะโอเคมาอันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันแล้วก็ตอนที่บอยเฟรนด์กดพลาดด้วยนะเน่ฝันชั่วแล้วก็บอยเฟรนด์ชักปืนออกมาดูบอยเฟรนด์พลาดนะฮะไม่มีนะเป็นโดนต่อยตายนะฮะก็เหมือนในเวอร์ชั่นของปิโก้นะครับเดี๋ยวเสริมนิดนึงถ้าเกิดใครจำเวอร์ชั่นของปิโก้หรือว่าออริจินอลไม่ได้เดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะของ Uberkiss แบบออริจินอลนะฮะไปกดตามดูกันได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองกด Enter ดูก่อนนะโอเคก็เป็นที่กระพริบเฉยๆสำหรับอันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่ม็อดที่3กันเลยครับไปเอาละครับอันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในม็อดที่3กันเลยนะฮะม็อดนี้ต้องบอกว่าแฮที่สุดใน3ม็อดสำหรับพี่เลยนะฮะเนื่องจากว่าเขาเอาบอยเฟรนด์เนี่ยมาทำการ cover มีมชื่อดังนะครับใช่แล้วฮะทุกคนมีมชื่อดังจริงๆนั่นก็คือเจ้า Caramelldansen นั่นเองครับอันนี้บอยเฟรนด์เนี่ยจะมาทำการฟีเจอริ่งคู่กับเกิร์ลเฟรนด์ให้เราได้ชมกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมเสียงอินโทรก็เพราะดีนะใช้ได้มาละ เอ้ยอินโทรอย่างเจ๋ง A Cool Mod for Friday Night Funkin มอดเจ๋งๆ Caramelldansen Boyfriend Cover Featuring Girlfriend มานี่ไง ดูดิทำดีนะไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เห็น Boyfriend มาเต้นแบบเนี้ยเอาจริงๆอันนี้ขออนุญาตเล่นแบบลูกศรขึ้นไปเลยแล้วกันนะเอ้ยโดเฟรนเย่เด้อเอ้ยเอาว่ะกลับมาเย่เอ้ย cover ได้ดีเราเฟรนมาเย่แอบมองลูกศรยากเหมือนกันเนอะสีสันมันเข้มไงเอ้ยฉากตรงนี้สวยจัดมามีแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างบอยเฟรนด์เกิร์ลเฟรนด์นะตอนจบทำเจ๋งขอบคุณสำหรับการเล่นมอดนี้นะฮะสวยงามเอาละฮะสำหรับส่วนต่อไปนี้เดี๋ยวพี่พลจะพามาดูฉากตายนะว่ามันเป็นยังไงมาถ้าพร้อมแล้วลุยเฮ้ยไม่มีฉากพลาดนะฮะโอเคฉากตายก็เป็นแบบออริจินอลนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ3มอดที่พี่รวมมาให้ทุกคนได้ชมกันชอบมอดไหนมากที่สุดอย่าลืมแชร์มาที่คอมเมนต์ได้เลยนะฮะก็จะเป็น3มอดที่พี่มองว่าเจ๋งสุดๆในช่วงนี้นะแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยถ้าทุกคนชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กดซับนะฮะฝากกดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พลอัลมอนด์บอลขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go!